สวัสดีค่ะ เรียนภาษาไทยกับอาจารย์อีฟวันนี้นะคะ เราจะเรียนเกี่ยวกับการใช้แล้วในภาษาไทยค่ะ แล้วคำว่าแล้วที่เป็นคำกริยาช่วยมีความหมายว่า already แล้วฉันเรียนภาษาไทยแล้วฉันเรียนภาษาไทยแล้วฉันเรียนภาษาไทยแล้วผมอาบน้ำแล้วผมอาบน้ำแล้วผมอาบน้ำแล้วฉันกินข้าวเย็นแล้วฉันกินข้าวเย็นแล้วฉันกินข้าวเย็นแล้วฉันเคยดูหนังไทยแล้วฉันเคยดูหนังไทยแล้วฉันเคยดูหนังไทยแล้วคำว่าแล้วที่เป็นคำกริยาช่วยมีความหมายว่า already ฉันเรียนภาษาไทยแล้วคำว่าแล้วทำหน้าที่ขยายคำว่าเรียนดังนั้นบางครั้งคุณจะได้ยินว่าฉันเรียนแล้วผมอาบแล้วฉันกินแล้วฉันเคยดูแล้วนั่นก็เป็นเพราะว่าคำว่าแล้วทำหน้าที่ขยายคำกริยานั่นเองค่ะแล้วแล้วก็ทำหน้าที่เป็นคำเชื่อมจะมีความหมายว่า and หรือ and then ฉันจะอาบน้ำแล้วก็จะนอนฉันจะอาบน้ำแล้วก็จะนอนฉันจะอาบน้ำแล้วก็จะนอนฉันจะเรียนภาษาไทยแล้วไปซื้อของฉันจะเรียนภาษาไทยแล้วไปซื้อของฉันจะเรียนภาษาไทยแล้วไปซื้อของสรุปได้ว่าคำว่าแล้วมีสองความหมายคำที่หนึ่งแล้วที่เป็นคำกริยาช่วยหมายถึง already แล้วที่เป็นคำเชื่อมจะมีความหมายว่า and then หรือ and ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ